ศัพท์รายงานไม่เป็นไรว่าก็ยังไม่พอใจก็ด้วยเหตุว่าแรกๆอาจจะประเมินสถานการณ์ผิดพลาดการเตรียมตัวมาผิดพลาดหลายอย่างผิดพลาดประการแรกก็คือเราไม่คิดว่าข้อบังคับสภาหรือการวินิจฉัยของท่านประธานเนี่ยจะให้รัฐมนตรีต่างๆขึ้นตอบแทนนายกหรือตอบแทนกันได้เพราะว่าพอให้ตอบแทนกันได้มันก็เลยทำให้การขึ้นพูดนี่เยอะมากเวลาก็หายไปแล้วตัวผู้อภิปรายเขาก็เตรียมมาอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เลยถือว่าเป็นสถานการณ์ใหม่ประการต่อมาที่เราผิดพลาดหรือว่าไม่ใช่ผิดพลาดแต่ว่าคาดหมายผิดก็คือเรื่องเวลาบริหารเวลาหลายคนก็ไปคิดว่าต้องใช้เวลาเยอะไปการใช้เวลาเยอะไปแล้วก็บวกกับสถานการณ์ที่ประท้วงนะครับการประท้วงซึ่งเราเคยตกลงกันไว้ว่าจะประท้วงน้อยเนี่ยเมื่อวานกับไม่น้อยเรากับประท้วงในเรื่องที่มันไม่ใช่สาระมันก็เลยทำให้ผู้พิปรายหลายคนก็สะดุดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่าก็จะเริ่มปรับตัวเชื่อว่าวันนี้จะน่าสนใจขึ้นเมื่อคืนรัฐบาลอาจจะนอนหลับฝันดีคิดว่าคนไม่มีคนรู้ทันแต่คืนนี้อาจจะนอนไม่หลับวันนี้ก็จะมีคนสำคัญเราก็เริ่มจะจัดเบอร์ใหญ่ขึ้นก็วันนี้คุณหมอชลน่านผมก็จะขึ้นประมาณเที่ยงขึ้นเที่ยงแล้วก็หมอชลน่านแล้วก็จะมีอาจารย์วันนอแบบนี้ก็จะเริ่มมีเบอร์ใหญ่ขึ้นแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มก็จะสลับกันแบบนั้นไปเมื่อวานตัวเล็กๆเยอะเพราะนั้นก็เลยเชื่อว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะผิดหวังที่เมื่อวานคุณจุลพันธ์เสนอในที่ประชุมนะคะว่าอยากจะขอให้เปิดวิสามัญต่ออีก3-4 มันก็คิดอย่างนั้นเพราะว่าตามข้อบังคับหรือตามรัฐธรรมนูญเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยต้องให้ฝ่ายค้านพูดจนครบถ้วนกระบวนความถ้าไม่จบก็ปิดไม่ได้นั่นหมายความว่าถ้าเราพูดยังไม่ครบ6คนแล้วฝ่ายรัฐบาลจะเสนอปิดหรือจะปิดด้วยเหตุผลใดก็ตามที่เรายังไม่ยอมรับว่าจะต้องปิดเนี่ยเรายังไม่บอกว่าจบเนี่ยปิดไม่ได้เพราะนั้นมันมีข้อจำกัดเรื่องสมัยประชุมจะหมดถ้าสมัยประชุมหมดแล้วนี่ก็มีทางเดียวคือต้องเปิดวิสามัญเพราะนั้นถ้าไม่อยากให้เปิดวิสามัญรัฐบาลก็คงต้องตอบเท่าที่จำเป็นเราไม่ได้บอกว่าไม่ให้รัฐบาลตอบนะตอบเท่าที่จำเป็นเมื่อวานดูเหมือนจะเป็นการขึ้นโชว์เกินความจำเป็นน่ะเขาถาม5ไปตอบ20ไปอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าตอบเฉพาะงามมันก็ไปกันได้แล้วเวลาก็จะจบพอดีแล้วก็ไม่น่าจะมีวิสามัญเราจะต้องไปคุยกับทางวิปรัฐบาลรอบหรือทางตัวแทนของครม.ไหมคะดูวันนี้ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ปรับวิธีการถ้ายังขึ้นกันแบบไม่จำเป็นต้องขึ้นก็ขึ้นนะต้องคุยกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเนี่ยไม่จบแน่จะเอาไงต้องวิสามัญหรือเปล่าฝ่ายค้านประเมินตัวเองยังไงคะเพราะว่าเมื่อวานเห็นหลายฝ่ายก็มองว่าก็ไม่สมราคาคุณสำหรับประเด็นข้อกล่าวหาแล้วก็รัฐบาลก็ตอบแบบรู้ทันได้ทุกข้อกล่าวหาค่ะไอ้เรื่องอย่างนี้มันก็จะเป็นอยู่ทุกครั้งที่อภิปรายอยู่นะสำหรับฝ่ายค้านเราก็คือการใช้เวลาปรับตัวในวันแรกหลายๆเรื่องถวายสัตว์ก็เหมือนกันเรื่องงบประมาณเรื่องนโยบายวันแรกๆนี่ก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละพอวัน2วัน3ก็จะปรับตัวได้เพราะนั้นเมื่อวานนี้ก็ยอมรับอย่างที่พูดไปแล้วอะเราคาดหมายสถานการณ์ผิดนิดนึงเพราะนั้นก็เลยวันนี้จะต้องทำใหม่พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เชื่อว่าไม่มีอย่างเมื่อวาน
ท่านก็จะยืนยันอภิปรายแต่ว่าคงไม่ใช่ข้อหาหลัก ท่านชวนบอกว่าอภิปรายถวายสัตย์ไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าเป็นข้อหาหลักว่าต้องอภิปรายถวายสัตย์นี่อาจจะไม่ได้ท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านคงพูดถึงเรื่องความไม่ชอบ แล้วก็การไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหลายเรื่อง อาจจะรวมทั้งเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะต้องยืดหยุ่นให้พูดได้ พรรคอนาคตใหม่หมอเปียกก็จะหายไปอีก9 ถึง 10 เสียงหลังจากที่มีเมื่อวานมีการเอาคลิปออกมาปล่อยแล้วมีกระแสข่าวว่าเขาย้ายไปพรรคอื่นตรงนี้เนี่ยฝ่ายค้านเสถียรภาพยังคงมีนะคะแล้วมีการติดต่อมาพรรคเพื่อไทยนะครับฝั่งอนาคตใหม่ พรรคอนาคตใหม่จะย้ายมาเพื่อไทยหรือไม่ ก็เขาก็มีติดต่อไปทุกพรรคอะแล้วถามว่าเขาย้ายไปพรรคซีกรัฐบาลแล้ว10 กว่าเสียงกระทบไหมอันนี้เป็นความคาดหมายเราอยู่แล้ว ไม่วิตกเราก็ไม่กระทบ เพราะว่าเราเชื่อว่าจะไปเยอะด้วย เพราะฉะนั้นการไปไม่มีผลหนึ่งผู้อภิปรายก็สามารถทดแทนได้สองมือที่จะยกเราไม่เคยคาดหวังเรื่องมือว่าจะชนะอยู่แล้วแต่ไม่แน่คราวนี้มืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ผมยังเชื่อว่ามืออาจจะผิดคาดนะฮะเพราะนั้นไม่กระทบก็เป็นเรื่องของความไม่เที่ยงของคนของชีวิตจิตใจของอุดมการณ์คนใครจะไปยังไงก็เป็นเรื่อง เซอร์ไพรส์ที่ว่าจะมีมาเยอะไหมคะ ก็บอกไม่ได้ฮะแต่ว่าผมว่ามันคงน่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่มีมามีไปอ่ะผมเชื่ออย่างนั้น ขอบคุณค่ะ ครับมาแล้วมาทางดีเลยไม่อยากจบเลยเอาไว้ใช่สูงสุดนะมันดูน่ากลัวมากเลยสัญญาเลยนะเป็นสัญญาจริงๆอันนี้ผ่านทางออกไปเลยมาทางออกไปเลยฝากด้วยนะไม่ได้เอาของรู้นะน่าต้มอย่างครับ โอเคครับ พอแล้วเบาเบาเบาทำงานนี่น้องตัวสัตว์ต้องไงขอบคุณนะจ๊ะน้องเสื้อขาวจ้าจริงๆนะ
มีการขามันคือความให้ติดนี่อยู่นี่ซ้ายกำลังมาซ้ายมาถึงนี่แล้วไม่มาพี่ใส่แว่นครับพี่ใส่แว่นครับพี่ใส่แว่นครับผมเสื้อฟ้าครับนิดนึงนะครับขอบคุณครับ ครับก็ผมเป็นรายที่สองก็ไม่มั่นใจว่าวันนี้จะ2 คิวได้ไหมความวิจัยทั่วเอาเป็นเรื่องตัวผมก่อนตอนนี้ไม่มีผมว่าพรรคพลังประชารัฐในเวลานี้ก็เราจะมีสิ่งที่เยอะพอสมควรโดยเฉพาะในเวลาที่เสียงเยอะครั้งนี้ทางด้านพรรคทางด้านพรรคผมคิดว่าในเวลานี้มีความจำเป็นในการที่จะหาเสียงก็อันนี้ส่วนตัวผมและผมไม่ทราบแต่ถ้าเกิดผมไม่มั่นใจมันเป็นฝั่งอะไรครับเอาเรียนตามความจริงยังไม่ได้ฟังเลยครับเพราะว่าเรื่องตัวเองก็เตรียมก็หนักพออยู่แล้วช่วงจังหวะเข้ามาได้แต่พอเข้ามาตรงนี้ของสองคนมันเลยไปโดนที่ตก ไม่มั่นใจครับรูปเสียงมีเสียงคล้ายผมไหมครับคล้ายเหรอไม่คล้ายครับโอเคครับอ๋ออันนี้ไม่ทราบข้อเท็จจริงเป็นยังไงข้อเท็จจริงผมไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่ว่าด้วยเหตุและผลไม่น่าจะเป็นไปได้นะเงินจำนวนเกือบ23 ล้านกับ3 ปีที่จะถึงนี้โดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์ในเวลานี้ฝ่ายรัฐบาลเกรงระเบิดกูได้หมดเลยให้มีนั่นยักษ์เลย ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนที่ตัดสินใจว่าจะไปร่วมพรรคอะไรในส่วนประเด็นว่าจะมีเอาไปเสริมความเข้มแข็งของแต่ละพรรคในการต่อรองเรื่องตำแหน่งหน้าที่นี้ผมว่ามันไม่ใช่เลยสิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ผู้บริหารนะครับคือท่านนายกรัฐมนตรีท่านตัดสินใจเองว่านะครับในการให้ตำแหน่งรัฐมนตรีจะมอบเป็นหน้าและหน้าที่ของท่านเองยังจะมีเดินตามนั่งโน่นเดี๋ยวเรียกมาอบรมหน่อยเราต้องได้เป็นนั้นด้วยนะโปรโมทน้องเพลงหน่อยเนี่ย
นายพอดีขอบที่พี่เนมพอดีเลย เพราะเราไม่สามารถบอกได้ก็ตรวจสอบอยู่กำลังจะมาครับก็คุยถามว่ากระบวนการคืออะไรยังไงใช่ไหมวันนั้นอยู่ที่ไหน ได้อยู่ครับพี่ มันไม่น่าเป็นไปได้เลยครับผมว่ามันเป็นโค้งที่ข้องโค้งเลขที่ไม่มีรองรับโค้งแม่งของที่ข้องก็แล้วแต่ครับรอให้รับหน้าลงมาแล้วก็รอให้มีการพิสูจน์กันไม่เป็นอะไรผมว่าตอนนี้ในส่วนของรัฐบาลถ้าดูในเรื่องเสียงนะครับดูจากการโหวตงบประมาณเราไม่น่ากังวลตรงนั้นแล้วว่าจะเสียงปริ่มแต่ว่าความมั่นคงของเสียงการที่เราเตรียมตัวอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เห็นความร่วมมือของพรรคร่วมรัฐบาลดังนั้นในส่วนของพรรคร่วมผู้บริหารพรรคร่วมทั้งหมดเราไม่มีความกังวลเรื่องความไม่มั่นคงของเสียงเลยส่วนในการบริหารจัดการในครม.ถ้าถามท่านนายกเองแล้วก็พวกเราที่อยู่ในครม.เราก็มีความมั่นคงในการทำงานได้รับหลักการจากท่านนายกไม่มีคนที่มีข้อกังวลว่าจะโดนปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ชื่ออะไรดูผมว่าอาจจะเป็นความคิดของคนทั่วไปว่าเมื่อมีอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ต้องมีการมีชัฟเฟิลเรื่องอะไรเป็นการเมืองธรรมดาครับ ในข้อเท็จจริงเนี่ยสัดส่วนสัดส่วนการให้ตำแหน่ง พี่ครับ แน่ดีอาจจะใช่ครับแต่ถ้าหากดูการทำงานท่านนายกท่านไม่ได้คำนึงถึงว่าการสัดส่วนของพรรคไม่ได้มีต่อการตัดใจของท่านนายกมีไปถามท่านได้เท่าที่ดูจากการพูดคุยครั้งที่ผ่านมาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนโควต้าที่ต้องเท่ากันคือความเหมาะสมแล้วก็ความมีเสถียรภาพของรัฐบาลส่วนกลุ่มไหนจะคิดว่าถ้ามีสสอยู่ในมือแล้วสามารถมาต่อรองได้จากที่นายกไม่ต่อรองได้โฟกัสเลยอันนี้ก็ไปถามกันดูโมโนนี่หนักเลยเดี๋ยวคนหน้าขอในลิฟต์เลยนะ คนนั่งขอบคุณมากพี่ตูน